สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจฝัดบล็อกของเรานะครับวันนี้เรามานำเสนอสินค้านวัตกรรมนาโนนะครับที่ใช้ทดแทนถุงทรายทั่วไปนะครับเรามาดูคุณสมบัติและความสามารถของถุงเจลนาโนกันได้เลยครับ โอเคครับ อันนี้เรามาดูประสิทธิภาพในการกั้นน้ำนะครับด้านซ้ายมือคือถุงเจลฝัดบล็อก4ถุงนะครับ แล้วก็ด้านขวามือเราก็คือถุงทรายทั่วไปนะครับ4ถุงเราซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลองฉีดน้ำเข้าไปดูนะครับ เริ่มจากที่ถุงทรายทางด้านขวาก่อนถุงทรายทั่วไปครับดูประสิทธิภาพการกั้นน้ำของมันสังเกตนะครับจะเห็นรอยน้ำรั่วซึมออกมาตามรอยต่อของถุงนะครับครับผมทีนี้เราลองมาดูถุงเจลฝัดบล็อกของเรากันนะครับระหว่างรอยต่อเนี่ยไม่มีน้ำรั่วซึมออกมานะครับเนื่องจากโมเลกุลของถุงเจลฝัดบล็อกที่เล็กกว่านะครับสังเกตได้เลยไม่มีน้ำรั่วซึมเลยนะครับดูปริมาณน้ำที่สามารถกักเก็บดูดิครับสามารถกั้นน้ำได้ดีกว่านะครับครับก็สำหรับโปรโมชั่นที่สั่งซื้อณวันนี้นะครับจากปกติเนี่ยราคา490บาทเราลดทันที 30% นะครับจะเหลืออยู่ที่350บาทนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับกรณีที่สั่ง10ถุงขึ้นไปเราลดพิเศษเหลือเพียง290บาทต่อถุงนะครับพร้อมเก็บเงินปลายทางฟรีครับหากสินค้าเนี่ยโดนน้ำแล้วไม่บวมน้ำเรารับประกันสินค้านะครับโดยการคืนเงิน 100% ให้ลูกค้าทันทีเลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายก็สามารถติดต่อได้ทันทีนะครับเรารับจำนวนจำกัดนะครับทางไลน์หรือว่าทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับพร้อมแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็จำนวนสั่งซื้อนะครับทางเราจะสรุปยอดแล้วก็ส่งเก็บเงินปลายทางให้ขอบคุณมากครับ